ใน1นิ้วเนี่ยเขาเย็บไป20ฝีเข็ม Facing เป็นหนังชิ้นเดียวกันต่อไปจนปลายส้นลากกลับมาที่เดิมคือเป็นหนังแค่3ชิ้นการตัดโทแท็บติดกับพื้นที่มีดีไซน์อย่างเงี้ยทำยากกว่าเดิมเยอะเพราะมันต้องแบบสลักหนังออกไปให้มันตรงกับแพทเทิร์นของเขาสวัสดีครับสวัสดีครับผมกายจาก The Decorum นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเอพิโซดหนึ่งที่ผมคิดว่าผมเป็นเอพิโซดที่อยากให้ทุกคนดูนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีการพูดถึงเรื่องของรองเท้า Bespoke Shoemaking นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะเอารองเท้าที่เรียกว่าเป็นรองเท้าที่ไปแข่งขันการทำรองเท้า Bespoke ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ได้รองเท้าที่แชมป์อันดับ1อันดับ2อันดับ3นะครับแล้วก็จริงแล้วเนี่ยคือผมเองเนี่ยไม่ใช่เป็นเซียนรองเท้ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่ามันควรจะมีคนที่รู้เรื่องรองเท้าที่มีดีเทลรองเท้าเนี่ยลึกๆหน่อยครับผมแล้วผมก็คิดว่าในเมืองไทยเนี่ยมันน่าจะไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับคุณหนอนบุ้งนะครับหรือคุณบุ้งนั่นเองนะครับผมเป็นเรียกว่าขาประจำแล้วล่ะอีกหน่อยจะเป็นขาประจำของรายการเราที่มาช่วยพูดถึงเรื่องของรองเท้าเนี่ยนะครับครับผมงั้นยังไงก็ตามเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากนะครับผมฟลอร์ให้คุณบุ้งจัดการต่อไปเลยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับไปสิงคโปร์ก่อนสิงคโปร์พอดีเป็นสวัสดีครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาดูรองเท้าที่เรียกว่าระดับโลกเลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเดคอรัมแล้วก็ทางพี่กายพี่ปอนมากนะครับที่ให้เกียรติมาสาธยายเรื่องรองเท้ากันเท้าความว่ารองเท้าพวกนี้เป็นรองเท้าเขาเรียกว่าเป็น competition shoes ครับเป็นรองเท้าที่ทำขึ้นมาเพื่อแข่งขันกันว่าโชว์ฝีมือของช่างทำรองเท้าแล้วครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนที่รองเท้ามันเป็นรองเท้า bespoke เกือบหมดนะครับเมื่อสมัยประมาณ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยพวกชูเมเกอร์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีแต่ละปีเขาจะมีการแข่งขันทำรองเท้ากันนั้นพวกนี้เขาเรียกว่าเป็น competition shoe ทำออกมาเพื่อโชว์ฝีมือโชว์ฝีมือของแต่ละช่างทำรองเท้าแต่ละคนงั้นพวกนี้ครับอย่างคู่แรกเลยคู่นี้มันจะดูสะดุดตามากเพราะแบบเฮ้ยอันนี้คือรองเท้าแบบรองเท้าผู้ชายเราใส่ได้จริงเหรอคือความจริงมันใส่ไม่ได้จริงเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ทำมาเพื่อโชว์ฝีมือของช่างทำรองเท้าก็ขอเริ่มจากรองเท้าอันดับ3แล้วกันนะครับ Third place จากคุณเคนจิโร่คาวาชิมะนะครับคู่นี้เป็นรองเท้า Long Wing Derby นะครับแต่ว่าเป็นรองเท้า Long Wing Derby ที่แบบมีความพิเศษมากๆนะครับปกติเราเห็นรองเท้าทรงนี้จาก Alden เป็นรองเท้าอเมริกันอันนี้ความพิเศษอยู่ตรงไหนโอ้โหก็คือต้องบอกเลยว่าไม่รู้จะเริ่มสัญญาตรงไหนดีเพราะว่าเป็นรองเท้าที่ถ้าดูลงไปในดีเทลแล้วมีรายละเอียดยุบยับเลยแต่ว่าอย่างแรกที่อยากให้ดูก็คือความบาลานซ์ของลาสนะครับลาสมีสัดส่วนที่ดีมากจากตรงฮีลนะครับลองดูตรงไอ้ฮีลเคาน์เตอร์เนี่ยมันทำองศาได้รับกับพิชฮีลพอดีองศาเดียวกันใช่ไหมครับแล้วก็เป็น blind well นะครับก็คือ blind well คืออะไร blind well ก็คือ well ที่ไม่เห็นรอยเย็บถูกเก็บเข้าไปภายในใต้ upper แล้วก็ blind well ก็ transition มาตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น Norwegian well นะครับ Norwegian well เป็นโครงสร้างรองเท้าซึ่งทำให้รองเท้ามีความกันน้ำได้ดีขึ้นแล้วก็มีการ braid stitch นะครับเป็น180 well ก็คือ well จบมาตรงครึ่งรองเท้านะครับส่วนตัว upper เนี่ยที่สุดยอดมากเลยก็คือตัว upper เนี่ยเป็นเขาใช้วิธีการที่เรียกว่าเป็น pie crust stitching ในการประกอบตัว upper ด้วยกันไม่ใช้การเย็บธรรมดาเป็นการเย็บที่ต้องทำด้วยมือเท่านั้นรอบตัวของ long wing เลยตรง facing เหมือนกันครับตรง facing ก็ใช้เทคนิคเดียวกันในการทำ pie crust stitching ในการเย็บตัว facing เข้ากับตัวquarter นะครับอันนี้ต้องใช้มือทำหมดก็คือเป็นรองเท้าแฮนด์เมดที่ใช้มือทำทั้งคู่จริงๆส่วนทางพื้นก็มี fiddle back waist นะครับแล้วก็พื้นแน่นอนว่าต้องเป็น close channel stitching เขามีการใส่พินเป็น decoration ในตรงโทแล้วก็ตรงหีไว้ด้วยซึ่งทำงานมาได้ขนาดนี้นี่ต้องน่าจะ 7-80 ชั่วโมงต่ำๆนะครับต่อข้างต้องพูดต่อข้างเลยอันนี้ครับก็เป็นคือความจริงมันก็สวยมากแล้วแหละแต่ก็ทำไมถึงได้อันดับ3ถ้าเราดูรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า
ความเนียบของการเย็บ high crust เนี่ยตรงรองวิงเนี่ยมันยังไม่ตรง 100%ซึ่งก็แน่นอนเพราะว่ามันใช้มือทำมันจะให้ตรงเดะเหมือนกับใช้เครื่องจักรทำคงไม่ได้ อันนี้เข้าใจว่าทางกรรมการเขาก็มีการตัดคะแนนตรงนี้ไปส่วนหนึ่งแล้วก็บางช่วงเนี่ยตรง upper เนี่ยมันยังประกบกันไม่สนิท 100%ความจริงก็ต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้มาตรฐานมันสูงมากแล้วแต่ว่าเพราะว่าเขาทำเป็น competition shoes เนี่ยมันต้องแข่งกันให้ถึงที่สุดเขาเลยถูกตัดคะแนนไปได้บ้างแต่ความจริงรองเท้าอย่างนี้เป็นรองเท้าที่แบบโอ้โหถ้าเราเห็นตัวจริงแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วโอ้โหมันแบบมาตรฐานมันสูงมากแล้วแต่ว่าทางผู้จัดเขาก็อยากจะให้แบบมาตรฐานมันขึ้นไปถึงที่สุดเลยคู่นี้เลยได้ที่3ไปแต่ก็เป็นคู่ที่โอ้โหถ้าแบบใครได้เป็นเจ้าของก็คงแบบต้องชอบแล้วแหละถ้าเทียบกับเป็นแฮนด์เวลธรรมดานะครับมันก็ไม่รู้ว่ามันยากกว่าหรือง่ายกว่าแต่เข้าใจว่ากรรมวิธีมันจะมีขั้นตอนมากกว่าเล็กน้อยถ้าเทียบกับการเย็บเวลเข้ากับตรงอินโซเนี่ยมันจะมีกรรมวิธีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับส่วนมากมันอยู่ในบูธใช่ป่ะครับหรือว่าใช่ครับเพราะว่ามันเป็นรองเท้ามันเป็นโครงสร้างที่ทำขึ้นมาเพื่อกันน้ำแล้วก็ส่วนมากก็คือรองเท้าบูทที่เราใส่มันจะมีความสมบูรณ์สมบันมากกว่าก็ส่วนมากอยู่ในรองเท้าบูทมากกว่ามาต่อคู่ที่2นะครับคู่นี้จากของคุณเคนทาเคากับซึ่งโอ้โหดูครั้งแรกแล้วเราจะตะลึงเลยว่าอันนี้มันคืออะไรเพราะว่าแบบมันเป็นรองเท้าที่มันเป็นอาร์ตชูครับมันเป็นรองเท้าในเชิงศิลปะมากกว่าที่จะเป็นรองเท้าที่แบบเป็นวัตถุที่ไว้ใช้งานฉะนั้นก็อย่างที่เรียนไปตั้งแต่แรกก็คือมันเป็นรองเท้าที่ทำมาเพื่อแสดงฝีมือของตัวช่างทำรองเท้าเลยนะครับมันก็เขาเลยใส่เต็มที่เลยคู่นี้มาในแบบน่าทึ่งมากในทั้งโครงสร้างทั้งรายละเอียดทั้งทุกอย่างเลยอันนี้รายละเอียดเยอะมากไม่รู้จะเริ่มจากไหนก่อนเริ่มอย่างแรกเลยนะครับคือโอเคอันนี้เราอาจจะไม่สามารถดูรายละเอียดความบาลานซ์ของลาสอย่างที่เราดูคู่อื่นได้เพราะว่าคู่นี้มันโครงสร้างมันค่อนข้างที่จะแพทเทิร์นมันแตกต่างกันรองเท้าทั่วไปแล้วล่ะแต่ว่าความเจ๋งของมันคือเขาทำลาสมาได้บาลานซ์มากบาลานซ์ขนาดนี้ว่าแบบมันตั้งอยู่ได้เองมันไม่พลิกอะครับมันไม่พลิกเราคิดว่าเฮ้ยเพราะมันมีชูทรีถ่วงอยู่แต่ความจริงเอาชูทรีออกมันก็ยังตั้งได้นั่นแสดงว่าข้อแบบลาสมันได้บาลานซ์ดีมากนะครับมันไม่กระดกไปทางใดหนึ่งไม่หนักข้างหน้าไม่หนักข้างหลังไปซึ่งโอเคถ้าทำลาสได้ขนาดนี้ถ้าเป็นทำรองเท้าปกติมันต้องลาสได้ proportion สมส่วนแน่นอนอันนี้ต่อไปก็คืออย่างแรกที่เราอาจจะเห็นก็คือตรง decoration ของ upper ใช่ไหมครับอันเนี้ยอาจจะต้องซูมมาดูใกล้ๆหน่อยว่า upper เนี่ยเขาเย็บเป็นแบบคล้ายๆเป็น chain stitch ทั้งนั้นเลยไม่ได้เย็บเป็น lock stitch นะเป็น chain stitch ทั้งคู่เลยแล้วก็มีรายละเอียด SPI ที่สูงมากสูงแบบจนน่าทึ่งเลยอันเนี้ยเข้าใจว่าไม่สามารถใช้เครื่องจักรเย็บได้ต้องเป็นเย็บมือทั้งหมดก็เหมือนกับคู่นี้ก็คือ upper close ด้วยมือทั้งหมดทั้งคู่แล้วก็จะมีการ broking ตรง broking แล้วก็ตรง chain stitch ของเขาไปทั้งทั่วรองเท้าเลยน่าทึ่งมากขนาดข้างใน insole เขาที่มี sock liner ก็ยังเป็น decoration ลายเดียวกันนะครับฮิวครับเหมือนกันก็คือมันมีองศาความโค้งเว้าขึ้นมาบรรจบกับตัวฮิวได้แบบไม่มีทิฏฐิครับอันนี้ส่วนตัวเวลเช่นกันเป็น blind well นะครับตรงเอวจะไม่มีการเห็นรอยเย็บซ่อนรอยไว้ข้างใต้ upper แล้วก็ตรง SPI ของตรงการเย็บเวลเนี่ยละเอียดมากเมื่อวานวัดใบหน้าจะประมาณที่เกือบ20 SPI stitch per inch ก็คือใน 1 นิ้วเนี่ยเขาเย็บไป20ฝีเข็มซึ่งโหดมากเลยโหดมากขนาดรองเท้าบีสโปปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ12 ถึง 16นะครับความจริงเนี่ยพวกนี้เป็นอย่างที่บอกก็คือมันเป็นรองเท้าที่เอาไว้โชว์ฝีมือเพราะว่าถ้าเย็บถี่เกินไปเนี่ยหนังไม่ถูกเจาะพรุนทำให้ความแข็งแรงอาจจะหายไปฉะนั้นรองเท้าใช้จริงเนี่ยมันจะ SPI ไม่ได้สูงขนาดนี้อันนี้ทำเพื่อโชว์ฝีมือของช่างทำรองเท้าจริงๆไฮไลท์ก็คือฮีลเลยครับโอ้โหฮีลไม่รู้หนังกี่ชั้นเลยเยอะมาก
ก็เพราะว่าเป็นรองเท้าแบบปีสโป๊กเลยเนี่ยเขาต้องเอาหนังมาติดทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแล้วก็เชฟขึ้นมาให้เป็นเชฟอย่างนี้ได้ทำไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ที่โหดกว่าคือตรงเอาโซเขาอะครับเอาโซเขามันมีฟีเดอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะมีฟีเดอร์แบ็กแล้วก็เอาโซเขาเคิร์ฟปิดตรงฮิลเบรสเป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งหนังเนี่ยมันมีความให้ตัวสูงแต่ว่าการที่จะดัดหนังให้เป็นเชฟนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดาครับแน่นอนว่ามีเดคอเรชันตรงฮิลแล้วก็ตรงฝ่าเท้าเนี่ยลายเดียวกันทำมือทั้งคู่เลย ซึ่งโอ้โหสุดยอดมากคู่นี้เป็นอันดับแรกเลย first place ช่างทำรองเท้าชื่อคุณวัตรุชิมาโมโตะนะครับอย่างแรกเลยคืออยากจะให้ลองดูบาลานซ์ของลาสก่อน เป็นรองเท้าที่ลาสสวยมาก มี proportion ดีมากนะครับอันนี้มันได้สัดส่วนดีมากนะครับตรงแวมไม่ยาวเกินไป facing ไม่ได้ยาวเกินไปมันสัดส่วนมันใกล้ๆกันถ้าเราแบ่งรองเท้าเป็น3ส่วนเนี่ยใช่ไหมครับตรงแวมเนี่ยถึง facing เนี่ยจะมาประมาณ1 ใน 3แล้วตรง quarter กับตรง heel ก็จะเป็น1 ใน 3 1 ใน 3มันจะได้สัดส่วนกันพอดี heel เช่นกันมันไม่ได้ยาวเกินไปไม่ได้สั้นเกินไปนะครับคู่นี้ไม่ได้มี pitch heel ขนาดที่คู่ที่3แต่ว่าก็เหมือนกันก็คือมีการเล่นองศาเล็กน้อยครับ ดูฮิลตรงใช่ครับ เป็น straight heel แต่ก็ไม่ได้แบบ straight แบบชื่อไปมีการมันไม่ 90 องศามันไม่ 90 องศาครับประมาณ 85 องศา ซึ่งโค้งรับกับตรงไอ้ heel counter ได้พอดี อันเนี้ยที่เจ๋งมากเลยก็คือมันเป็นรองเท้าที่ทำมาจากหนังแค่ 3 ชิ้น คุณที่ทำมาหนังแค่ 3 ชิ้นนะครับชิ้นแรกก็คือส่วนของชิ้นล่างสุดเนี่ยเป็นชิ้นเดียวตั้งแต่ตรง broking ตรง wing tip เรื่อยไปจนถึงตรง heel counter เลยเป็นหนัง1 ชิ้นนะครับแล้วก็ชิ้นที่2ส่วนแวมก็เหมือนกันก็คือเป็นหนังชิ้นเดียวไปตั้งแต่ส่วนแวมจนส่วน quarter เป็นส่วน heel ก็เป็นอีก1 ชิ้นชิ้นที่3ก็คือ facing เป็นหนังชิ้นเดียวกันต่อไปจนสุดปลายส้นลากกลับมาที่เดิมคือเป็นหนังแค่3 ชิ้นการที่จะทำหนังแค่3 ชิ้นออกมาเป็นรองเท้า1 คู่เนี่ยการวางแพทเทิร์นต้องดีมากนะครับเพราะว่าเวลาที่เราทำแพทเทิร์นมาเนี่ยแล้วเราเย็บติดด้วยกันเนี่ยเราต้องเอามาลาสอีกใช่ไหมครับถ้าเราตัดหนังไม่ดีเนี่ยเวลาลาสออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้รูปทรงไม่ได้สมมาตรซึ่งอันเนี้ยสมมาตรมันตรงเป๊ะเลยมัน 100% เลยฉะนั้นเนี่ยการวางแพทเทิร์นก็ดีมากการทำแพทเทิร์นหนังออกมาแล้วก็การออกแบบลาสเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันซึ่งเขาทำออกมาได้แบบไม่มีที่ติเลยคู่นี้ตัว stitching ของ upper ก็เหมือนกันครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช้มือเย็บเหมือนกันถ้าเราดูการเก็บรายละเอียดของ broking แล้วก็การเย็บเนี่ยอันนี้ใช้มือทำหมดเหมือนกันแล้วก็ทำไมถึงคิดว่าใช้มือเย็บเพราะว่าถ้าใช้เครื่องจักรเย็บเนี่ยมันจะมีความเที่ยงตรงของเส้นมากกว่าใช้มือเย็บอันเนี้ยถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยอาจจะคิดว่าใช้เครื่องจักรแต่มันก็มีจุดสังเกตว่าบางฝีเข็มเนี่ยมันเยื้องไปหน่อยสักประมาณแบบไม่ถึง1 มิลได้ซ้ำนะก็พอเห็นว่าแบบมันเขาใช้มือเย็บแต่ใช้มือเย็บในมาตรฐานที่แบบสูงมากๆจนเกือบคิดว่าเป็นใช้เครื่องจักรเย็บเลยนี่น่าทึ่งมากเช่นกันครับ last เป็น chisel last มีการเล่นองศาของตัวโทเล็กน้อยนะครับขึ้นไปคล้ายๆกับรองเท้ายุคเก่าตรง heel เหมือนกันก็คือ seamless heel นะครับเป็น blind well แน่นอนแล้วก็พื้นก็ค่อนข้างที่จะพิเศษเล็กน้อยในส่วน heel นั่นแหละนะครับ toe tap ก็ custom design การตัด toe tap ติดกับพื้นที่มีดีไซน์อย่างนี้ทำยากกว่าเดิมเยอะเพราะมันต้องแบบสลักหนังออกไปให้มันตรงกับแพทเทิร์นของเขาแล้วก็ที่สุดยอดคือตรง heel ก็คือเป็นรูปเกือกม้านะครับแล้วก็เป็นมี heel tap heel มีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นทรงคล้ายๆกับหัวลูกศรเล็กน้อยแล้วก็ตรงกลางมันฮอลโลแล้วการเทียบกัน heel brace นี่คือแบบดีมากดีแบบโอ้โหไม่มีที่ติเลยตรง heel brace เขาเก็บงานดีมากเลยแน่นอนมี feedback ค่อนข้างคมมากเลยซึ่งโอ้โหไม่มีที่ติครับพวกนี้สวยมากๆ
เคครับ อีกด้านหนึ่งก็คงเป็นการแข่งขัน World Championship of Shoe Patina การทำ Patina Shoes นะครับความจริง Patina นี่คืออะไร Patina ก็คือเวลาที่เราใช้หนังขึ้นไปแล้วมันมีสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ จากการที่มันเจอกับ element ต่างๆนะครับฝนลมแดดหรือว่าเหงื่อของเราเองก็ตามส่วนมากเนี่ยรองเท้ามันก็จะมีการเปลี่ยนสีเข้มขึ้นบางส่วนเข้มขึ้นบางส่วนจางลงอันนี้ก็คือเป็น natural patina ซึ่งจะเกิดขึ้นกับหนังโดยทั่วไปแต่ก็ต้องยอมรับว่าคู่นี้ก็เป็นpatina ที่สวยมากอันนี้เขาเรียกว่าเป็นreverse patina นะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย patina ปกติก็คือมันต้องเข้มไปอ่อนแต่คู่นี้จะอ่อนไปเข้มก็เป็น reverse patina ซึ่งเป็นเทรนด์ซึ่งมีมาเมื่อ 4-5 ปีนี่แหละครับก็เป็นการทำให้รองเท้าดูแปลกตามากขึ้นคู่นี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับPatina Artist เป็นคุณขออภัยถ้าอ่านผิดคุณโทอันจูนี่เป็น Patina Artist ของ Corte ที่ปารีสนะครับซึ่งก็รู้เลยว่าโอ้โหทำไมถึงทำงานกับ Corte เพราะว่า Patina ทำออกมาได้สวยมากอันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับการทำ Patina ก็เหมือนกับการวาดรูปเลยต้องจับคู่สีให้เป็นต้องใช้เครื่องมือวัตถุดิบต่างๆให้เป็นให้ถูกต้องไม่งั้นเนี่ยพาริน่าที่ออกมามันก็จะดูไม่ธรรมชาติหรือไม่สวยทำให้มีความเป็นธรรมชาติมากแล้วก็การทำสีให้มันเข้มขึ้นมีการไล่ระดับที่สวยมากแล้วก็จะเห็นว่าเขาไล่ระดับสีให้มันเข้มขึ้นในส่วนที่เวลาเราใช้งานจริงมันก็จะเข้มขึ้นอย่างตรงบริเวณบอลตรงบริเวณตรงใกล้ๆกับ facing พวกนี้หรือว่าตรง heel เนี่ยเป็นจุดที่เวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ได้เจอกับการเสียดสีอะไรมากนักมันก็จะมีความเข้มบริเวณนี้อยู่แล้วซึ่งเขาทำมาได้ใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติของพาตินาที่มันเกิดขึ้นมากระหว่าง3คู่นี้ผมชอบคู่ไหนมากที่สุดตอบยากครับก็คือถ้าคิดว่าดูตามตำแหน่งที่ได้เนี่ยดูตามposition ที่ได้เนี่ยคู่นี้มันงานมัน flawless ที่สุดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมได้เลือกคู่หนึ่งไปใส่จริงเนี่ยคงเอาคู่นี้เพราะว่ามันใส่ง่ายกว่ามันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่ดู rugged ใช่ไหมครับมันใส่กับ outfit ผมค่อนข้างใส่ casual outfit สมัยนี้ไม่ค่อยได้ใส่สูทเท่าไหร่แล้วคู่นี้มันจะใส่ง่ายกว่าแล้วผมชอบความดูสมบุกสมบันของ Norwegian Welt ของมันประกอบกับมันมีความสำอางแบบ dress shoe จากการที่มันมีเป็น blind welt อยู่ซึ่งคิดว่าคู่นี้ใส่ง่ายสุดมันใส่กับ sports coat ได้ใส่กับcasual outfit หน่อยได้ถ้าเป็นคู่นี้คู่นี้มันใส่ไม่ได้คู่นี้มันใส่ไม่ได้แล้วเอาไว้แบบเป็น object ตั้งโชว์ในห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยแต่คู่นี้มันเป็น dress shoe เลยครับมันต้องใส่กับแบบสูทแบบเนี้ยบๆเลยมันไม่ค่อยเหมาะกับการแต่งตัวผมปัจจุบันเท่าไหร่คือคู่นี้สวยมากเป็นรองเท้าที่โอ้โหสวยจริงๆครับแต่ว่ามันเป็นรองเท้า dress shoe มากๆมันจะอันนี้ก็คือถ้าต้องเลือกมาใส่เองนะมันจะไม่ค่อยมีโอกาสใส่เท่าไหร่งั้นถ้าให้เลือกจริงๆก็คงเป็นคู่นี้ก็ผมก็มาจากเพจหนมูฟงเฟอร์นะครับไปเสิร์ชอะไรชูแลนเดอร์หนมูฟงเฟอร์แต่จะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วก็เร็วๆนี้น่าจะทำ YouTube ขึ้นมาเหมือนกันช่องหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับก็ขอบพระคุณต้องขอบพระคุณทางพี่กายแล้วก็ทางพี่บอลแล้วก็ทางคุณนนท์ทางทีมงานทุกคนของเด็กเขารัมที่ให้โอกาสในวันนี้เหมือนกันนะครับก็ฝากติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากครับ